คือวันนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพิจิตรเขตหนึ่งหลังจากที่ได้ประเมินส้วมในเขตของสำนักงานเขตพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็สรุปผลปรากฏว่าโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนวัดโนนป่าแดงเนี่ยชนะรางวัลชนะเลิศในระดับโรงเรียนขนาดเล็กของระดับเขตพื้นที่เนี่ยก็มาเห็นแล้วว่าโรงเรียนมีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมสวยงามแล้วก็ส้วมสะอาดมากฉะนั้นอยากจะรู้เทคนิคและวิธีการของโรงเรียนเนี่ยที่มีเทคนิคยังไงที่จะตั้งกฎกติกาหรือว่าระเบียบเนี่ยที่จะสอนให้เด็กนักเรียนของโรงเรียนนี้ดูแลรักษาบรรยากาศสิ่งแวดล้อมความสวยงามความสะอาดสร้างสุขนิสัยให้กับนักเรียนได้ถือปฏิบัติครับก็ต้องขอเรียนท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งก่อนนะครับก่อนอื่นนั้นตอนที่จะตอบคำถามของท่านก็อยากเรียนว่าในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องสุขนิสัยของเด็กนั้นได้ดำเนินการมาโดยตลอดอยู่แล้วโดยที่แต่เดิมนั้นเรามีส้วมแบบสปช601/26 2ที่ซึ่งเป็นเด็กได้ปฏิบัติแต่ว่าสภาพของส้วมมันไม่ตรงกับหลักของการที่จะว่าเด็กน่าจะมีสุขนิสัยที่ดีจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2550นะครับก็ศิษย์เก่าซึ่งสำเร็จไปแล้วก็ได้ไปอยู่ต่างจังหวัดประกอบอาชีพไปเห็นที่อื่นเขาดีกว่าของบ้านตนเองก็มาปรึกษาคุยกันก็มีการได้ดำเนินการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาก็มาเป็นจนปัจจุบันนี้ซึ่งนักเรียนก็มีความภาคภูมิใจในการจัดกิจกรรมสาระการเรียนรู้วิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเรามีวิธีการยังไงว่าที่เด็กนักเรียนเนี่ยเข้าใช้ห้องส้วมแล้วเนี่ยเขาจะต้องถือปฏิบัติโดยเคร่งครัดเลยเนี่ยเราต้องคอยบอกเขาไหมหรือคอยอะไรเขาไหมเขาดูจากไหนจากรุ่นพี่รุ่นน้องหรือว่าจากมีข้อปฏิบัติแนวปฏิบัติที่น่าทีนี้ก็เอาเรียนเชิญต่อยมีข้อปฏิบัติกฎกติกาเขาก็จะมาศึกษาก่อนมาเรียนรู้แล้วก็เขาก็รุ่นพี่เนี่ยก็จะแนะนำน้องว่าถ้าทำไม่ถูกเขาจะแนะนำแต่น้องเขาจะทราบเลยว่าเข้าห้องน้ำแล้วจะต้องออกมาล้างมือค่ะเขาจะทำเป็นนิสัยของเขาเลยเป็นสุขนิสัยประจำของเขาเลยถ้ามีงบประมาณมาเราก็อยากได้คืออยากจะปรับปรุงเรื่องให้มีแผ่นป้ายภาษาไทยมีประโยคภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็นซุ้มแบบทรงไทยอ่ะค่ะความฝันของเรานะคะคืออยากได้ให้เด็กได้เรียนรู้แบบให้สวยเลยอ่ะคือเปลี่ยนทุกวันแล้วก็ด้านหลังเราก็จะทำทางเข้าไปประมาณนี้คือเทปูนมันก็จะสะอาดอะค่ะก็แสดงว่าเรามองดูแล้วนี่โรงเรียนนี้เนี่ยก็มีคุณครูที่ดีที่ให้ความร่วมมือในการพัฒนาผู้บริหารก็เอาใจใส่ดูแลที่จะสานต่อประเพณีวัฒนธรรมของโรงเรียนที่ทำมาและสิ่งสุดท้ายก็คือว่าโรงเรียนนี้สามารถดึงศิษย์เก่าชุมชนวัดมามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการของโรงเรียนก็คิดว่าก็ต้องขอบคุณผอ.แล้วก็คณะครูท่านรองและคณะครูอาจารย์ทุกท่านนะที่ให้ความสำคัญทุกมุมทุกบริเวณทุกสถานที่ของในโรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ทุกจุดทุกมุมแม้กระทั่งในห้องส้วมก็ขอให้โรงเรียนผู้บริหารและคุณครูปฏิบัติอย่างนี้ให้ตลอดไปบูรณาการให้ยั่งยืนเพื่อผลประโยชน์ที่มันจะเกิดกับเด็กชุมชนแล้วก็ท้ายสุดสังคมและก็ประเทศชาติถือว่าเป็นรูปแบบที่ดีนะคะก็ขอบคุณในหน้าที่นี้ด้วยก็ขอให้รักษาบรรยากาศสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ให้ได้ดีตลอดไป Not sure I understand.